วันนี้เราจะมาทำขนมปังน้ำพริกเผาทานกันเลยนะคะส่วนของแป้งขนมปังนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการทำแป้งนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหมูหยองนะคะน้ำตาลทรายนมข้นหวานแล้วก็เนยนะคะเนยละลายเนยสดนะคะแล้วก็น้ำพริกเผาส่วนของไส้นะคะใส่เนยลงไปน้ำตาลทรายตามชอบเลยนะคะถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะเพราะนมข้นหวานเราก็จะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะตามด้วยนมข้นหวานก็ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะพอเราผสมจนกระทั่งน้ำตาลเราละลายแล้วนะคะแล้วก็ใส่พริกเผาลงไปมากน้อยตามชอบนะคะถ้าชอบก็เยอะหน่อยนะคะก็ผสมให้เข้ากันกวนให้เข้ากันก่อนจากนั้นแล้วก็ใส่หมูหยองลงไปเลยนะคะเราก็จะได้หมูหยองน้ำพริกเผานะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของขนมปังกันต่อเลยนมนะคะของเราที่อุ่นนะคะอุ่นแบบเราสัมผัสได้แต่รู้สึกว่าอุ่นนะคะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็คนนะคะโอเคคนนิดนึงไม่ต้องละลายไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องละลายทั้งหมดใส่ยีสต์ลงไปนะคะโอเคก็เราจะพักส่วนผสมของนมไว้แบบนี้ก่อนผสมของแป้งนะคะใส่แป้งขนมปังลงไปก่อนนะคะแป้งเค้กนะคะแล้วก็ร่อนแป้งของเราเลยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะตามด้วยเกลือ
ผสมส่วนผสมของเราให้เข้ากันก่อนเราผสมแป้งของเราเข้ากันแล้วนะคะแล้วก็ทำหลุมไว้ตรงกลางแล้วมาใส่ยีสต์กับนมอุ่นนะคะยีสต์เขาก็จะขึ้นฟูแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วนะคะก็ค่อยๆนะคะผสมคลุกให้เข้ากันก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะนี่เขาก็นุ่มแล้วนะคะแล้วก็เริ่มไม่ติดภาชนะแล้วใช้เวลานวดประมาณ10 นาทีนะคะโอเคไม่ติดภาชนะแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะหลังจากเรานวดเข้าที่แล้วนะคะเราก็จะพักแป้งไว้1 ชั่วโมงปิดด้วยแรปหรือไม่ก็หาฝาปิดได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะหลังจากพักแป้งแล้วนะคะแล้วก็จะจิ้มไล่ลมนะคะโอเคโรยแป้งนิดนึงนะคะโอเคนะคะล่อมแป้งของเรานะคะแล้วก็จะแบ่งแป้งของเราออกนะคะแบ่งครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะเราจะโรยแป้งนวลลงไปหน่อยนึงนะคะ
พอไม่ให้แป้งขนมปังของเราติดโอเคแบ่งขนมปังนะคะเป็น4ส่วนเราจะมาแผ่แป้งออกนะคะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปนะคะแผ่แป้งออกแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปพอเราปั้นขนมปังของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าขาวบางมาปิดคลุมไว้นะคะพักแป้งไว้ประมาณ15นาทีนะคะเราจะเอาขนมปังนะคะไปอบเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องทานะคะทาเนยหรือไม่ก็น้ำมันพืชนะคะลงไปบนจานเซรามิกของเราก่อนนะคะ
เอาขนมปังเรามาพักไว้ก่อนนะคะผ้าคลุมไว้15 นาทีนะคะเราพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณนี้นะคะเราก็จะมาทาไข่ก่อนเราจะอบในหม้ออบลมร้อนนะคะเราจะอบไฟ150นะคะใช้เวลาอบ15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะขนมปังหมูหยองของเราก็อบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะขนมปังหมูหยองของเรานะคะก็เป็นเมนูที่เราจะสามารถที่จะทำรับประทานนะคะภายในบ้านในครอบครัวหรือว่าเราจะทำเป็นอาชีพก็ได้เหมือนกันนะคะสูตรง่ายๆอีกตามเคยวิธีทำกันง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยาก